1. พิมพ์รหัสสินค้าหน้าคลิปลงช่องค้นหาแอปช้อปปี้ 2. กดค้นหาปรากฏสินค้าทันที 3. เลือกสินค้ากดคำสั่งซื้อ 4. กรอกชื่อที่อยู่เบอร์เลือกวิธีชำระและยืนยันคำสั่งซื้อ 5. รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยจ้าและอย่าลืมกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นสินค้า